สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานสัมมนาออนไลน์นะคะหัวข้อวันนี้นะคะ crafting the core creating the unique allocation นะคะโดยบลจ.กรุงศรีค่ะวันนี้เรามีข้อมูลดีๆสำหรับการลงทุนมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะแน่นอนนะคะตอนนี้อยู่ในโลกและภาวะในการลงทุนนะคะที่ยังคงมีความผันผวนอยู่แต่ก็เห็นเศรษฐกิจเห็นสัญญาณของการเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะทีนี้คำถามคือจะมีกลยุทธ์ในการลงทุนแบบไหนดีนะคะที่เหมาะกับสภาวะตลาดในปัจจุบันด้วยแล้วก็ตอบโจทย์ในการลงทุนให้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้มาร่วมค้นหาโอกาสในการลงทุนกันนะคะมีกองทุน KF Core นะคะจากบลจ.กรุงศรีด้วยนะคะเดี๋ยวมาฟังกันว่ามีที่มาที่ไปมีแนวคิดหลักมีปรัชญาในการลงทุนอย่างไรนะคะในความร่วมมือของบลจ.กรุงศรีเองนะคะแล้วก็วันนี้มีวิทยากรสุดพิเศษนะคะจากบลจ. BlackRock มากันด้วยนะคะคุณผู้ชมที่ตอนนี้รับฟังอยู่ทางไลฟ์ทางเสวนาออนไลน์นะคะเราสามารถเพิ่มความละเอียดนะคะให้กับคุณภาพในการรับชมได้นะคะ High Definition ได้นะคะปรับได้ที่มุมจอทางซ้ายมือของลำโพงนะคะสามารถปรับเป็น 720p ได้นะคะหรือว่าชัดกว่านั้นอีกเนี่ยเป็น 1080p ได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วถ้าหน้าจอของทุกท่านนะคะกระตุกหรือว่าอยู่ๆสัญญาณขาดหายไปนะคะเพื่อความเรียบง่ายในการรับชมนะคะแบบราบรื่นเลยนะคะสามารถกด refresh ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพื่อให้คอมนั้นสามารถกลับมาดำเนินการได้ตามเดิมเช่นเคยนะคะเอาละค่ะก่อนที่เราจะเริ่มต้นงานสัมมนาในวันนี้นะคะท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีคำถามมีข้อสงสัยนะคะในเรื่องของกองทุนที่เรากำลังจะพูดคุยกันนะคะสามารถร่วมส่งคำถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะที่มุมจอเช่นเคยนะคะจะมีขึ้นว่า Live Q&A นะคะเห็นช่อง Live Q&A สามารถพิมพ์คำถามเข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็กด Submit ส่งมาได้เลยนะคะจะส่งมายังวิทยากรวันนี้ที่เราจะร่วมพูดคุยกันด้วยค่ะและขอความกรุณาอีกหนึ่งเรื่องนะคะนั่นก็คือการกรอกแบบสอบถามนะคะใต้ Live Q&A นะคะจะมีปุ่มขึ้นว่า questionnaire นะคะขอความกรุณาทุกท่านนะคะเข้าไปตอบแบบสอบถามกันนะคะเพื่อคุณภาพในการจัดงานในครั้งต่อๆไปด้วยค่ะเอาละค่ะตอนนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะเรามาเริ่มงานสัมมนากันเลยนะคะแขกรับเชิญวันนี้นะคะขอต้อนรับนะคะมิสเตอร์เอริก มูลเลอร์นะคะ Multi Asset Product Strategist จาก BlackRock นะคะจากบลจ. BlackRock นะคะ Hello Ericสดตรงมาจากต่างประเทศอันนี้ไลฟ์มาจากฮ่องกงเลยนะคะสำหรับคุณเอริกนะคะคุณเอริกตอนนี้อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วนะคะและอีกหนึ่งท่านนะคะจากบลจ.กรุงศรีนะคะคุณเกียรติศักดิ์ปรีชาอนุสรณ์นะคะท่านผู้อำนวยการการลงทุนทางเลือกจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงศรีวันนี้พร้อมมาให้มุมมองที่น่าสนใจเช่นเคยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะโอเคก่อนอื่นเมื่อสักครู่พูดไปแล้วถึงชื่อกองทุนที่น่าสนใจวันนี้แล้วก็มีแนวคิดที่ค่อนข้างแตกต่างมีวิธีคิดที่แตกต่างด้วย KF Core นะคะคอนเซปต์แนวคิดหลักนะคะที่มาที่ไปคืออะไรคะครับเราจะเริ่มจากชื่อกองนะครับเดี๋ยวผมขอสไลด์ด้วยเราจะเริ่มจากตัวชื่อกองเลยนะครับก็คือตัว KF Core นะครับ Core ในที่เนี่ยก็คือแปลว่าแกนหลักนะครับเพราะเราก็เชื่อว่ากองทุนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นแกนหลักในพอร์ตการลงทุนนะหรือว่าถ้าเป็นศัพท์ทาง investment เขาเรียกว่าเป็น core port นะครับคำว่า core portfolio เนี่ยก็หมายความว่ากองทุนเนี่ยเราเชื่อว่าแม้ว่าจะมีแค่กองทุนเดียวแต่นักลงทุนสามารถที่จะลงทุนอยู่ในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงได้คือมีน้ำหนักการลงทุนอยู่ในพอร์ตเนี่ยค่อนข้างสูงได้แล้วก็สามารถถือแบบยาวๆไปได้เลยนะครับทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็จะอธิบายด้วย3ภาพนี้นะครับก็จะเป็น introduction สั้นๆสำหรับกองทุนนะครับผมเริ่มจากทางด้านฝั่งซ้ายก่อนนะฮะวัตถุประสงค์ของกองทุนนะครับก็คือการสร้างผลตอบแทนที่ดีนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะไปดูกองทุนไหนนะครับก็ต้องบอกว่าสร้างผลตอบแทนที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างที่เราเน้นแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆเนี่ยนะฮะเราจะขีดเส้นใต้เอาไว้เลยก็คือคำว่าดีแบบสม่ำเสมอในทุกสภาวะตลาดนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะดูกันว่าจะสามารถทำได้อย่างไรนะครับซึ่งถ้าเราดูจากภาพทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะฮะเป็นภาพที่ผมชอบมากเลยนะฮะคือไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกนะฮะบ้านหรือว่าพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยจะต้องได้รับการปกป้องแล้วก็ปลอดภัยนะครับต่อมาครับเราไปดูในส่วนที่2นะครับว่ากองทุนนี้เนี่ยลงทุนอะไรบ้างนะครับกองทุนนี้เนี่ยเราเห็นลูกโลกมาแต่ไกลเลยนะครับก็คือกองทุนเนี้ยสามารถเป็นต้องบอกว่ากองทุนเนี้ยลงทุนแบบ global multi asset นะครับก็คือ multi asset ก็คือลงทุนอยู่ในสินทรัพย์หลากหลายประเภทนะครับแต่ว่าเราก็จะเน้นหลักในส่วนที่เป็นตัวหุ้นแล้วก็เป็นตราสารหนี้เป็นหลัก
นะครับโดยที่ก็จะมีการกระจายการลงทุนไปยังทั่วทุกมุมโลกนะครับซึ่งทาง Backlog เองเนี่ยเขาก็จะไปคัดเลือกกองทุนนะฮะกองทุนรวมของทาง Backlog เนี่ยในแต่ละภูมิภาคอุตสาหกรรมในแต่ละประเภทหลักทรัพย์ในแต่ละประเภทตราสารเนี่ยมาใส่อยู่ในกอง KF Core อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ากองทุนเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยหลายกองทุนในนั้นในแต่ละกองทุนมันก็จะมีตราสารไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือเป็นตราสารหนี้เนี่ยหลายตัวนะฮะมันก็เป็นการกระจายของการกระจายนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ว่าทำไมกองทุนนี้เนี่ยมันสามารถที่จะลงทุนในน้ำหนักการลงทุนที่เยอะได้นะฮะแม้ว่าจะมีแค่กองทุนเดียวก็ตามเพราะว่ามันมีการกระจายตัวที่ดีอยู่แล้วนะครับต่อมานะครับในเรื่องของกลยุทธ์นะฮะกลยุทธ์ในการลงทุนเนี่ยเราจะใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า tactical asset allocation นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าตัว tactical asset allocation เนี่ยคืออะไรนะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันจะมีการปรับพอร์ตที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับในสภาวะการลงทุนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนักลงทุนนะที่ซื้อกองทุนนี้เนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งจับจังหวะนะเพื่อที่จะมาปรับพอร์ตนะครับว่ามันพอมันมีปัจจัยนี้บวกลบอะไรต่างๆเข้ามาเราจะต้องปรับพอร์ตไหมไม่ต้องนะครับเพราะว่าทางผู้จัดการกองทุนของ Backlog เนี่ยจะปรับพอร์ตให้กับเรานั่นเองนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่ากองทุนนี้ก็สามารถถือได้แบบนานๆเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ภาพสุดท้ายนะฮะมันก็จะเป็นการตอกย้ำความมั่นใจให้กับการลงทุนในกองทุนนี้นะครับเราก็จะเห็นชื่อเข้ามาแต่ไกลเลยนะครับ Backlog นะฮะ Backlog เองเนี่ยนะฮะณปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเรายึดตาม AUM นะก็คือขนาดของทรัพย์สินก็คือกองทุนที่เขาบริหารอยู่เนี่ยณปัจจุบันเขาคือเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะเบอร์หนึ่งเลยนะครับมี AUM ภายใต้การจัดการเนี่ยที่เยอะที่สุดถ้าดูจากภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นของสิ้นปีนะครับอยู่ที่ประมาณ 7.4 ล้านเหรียญนะครับแต่ว่าถ้าจะนับอัปเดตล่าสุดไตรมาส 3เลยเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 7.8 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์แล้วนะครับซึ่งนะฮะก็จะบอกว่า Backlog เนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นความร่วมมือกันนะฮะระหว่างธนาคารกรุงศรีแล้วก็ Backlog เพื่อที่จะสร้างเริ่มที่จะสร้างกอง KF Core ขึ้นมานะครับซึ่งก็ถือว่ามอบเป็นเอกสิทธิ์ให้เฉพาะกับลูกค้าของธนาคารกรุงศรีเท่านั้นนะครับเพราะว่าในตัวของ KF Core เองเนี่ยทาง Backlog จะไม่เป็นผู้จัดการกองทุนให้โดยตรงเลยนะฮะจะไม่ได้ไปปะปนกับใครๆทั้งสิ้นเลยนะถือว่าเป็นเอกสิทธิ์สำหรับลูกค้าของธนาคารกรุงศรีเท่านั้นซึ่งเดี๋ยวเราก็จะดูในรายละเอียดต่อไปหลังจากนี้เนี่ยว่าความพิเศษนะที่เราได้ Backlog มาเนี่ยมันดียังไงมันดีกับนักลงทุนอย่างไรนั่นเองครับได้ค่ะเดี๋ยวจะได้มาดูในเรื่องของลักษณะกองทุนที่สำคัญแล้วก็สัดส่วนของสินทรัพย์นะคะที่กองนี้ลงทุนนะคะตามแต่สภาวะตลาดด้วยและที่สำคัญนะคะเมื่อสักครู่คุณเกียรติศักดิ์พูดถึงเรื่องของกลยุทธ์ tactical asset allocation นะคะวันนี้มา find out มาหาคำตอบกันนะคะว่ากองทุนหรือว่ากลยุทธ์นะคะแบบ tactical asset allocation นะคะมีข้อดีมีข้อได้เปรียบอย่างไรนะคะแตกต่างจากกลยุทธ์อื่นๆอย่างไรด้วยเราถามผู้บริหารกองทุนกันเลยดีไหมคะจาก BlackRock ตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะคะ Hello Eric Hi, how are you? Hi. Okay, now we've been talking about the tactical asset allocation. Can you elaborate more what tactical asset allocation is? Sure. Well, let me first say good afternoon to everyone and very excited to be sharing some views today about tactical asset allocation. I'd start by saying, when we think about our decisions as investors, there's a few very important decisions that we often make. The first is how much of our money do we want to allocate to different parts of the market, stocks versus bonds, maybe hold some money in cash, invest in some degree of alternatives. Of course, we may make decisions how to allocate within those asset classes, what countries or regions or sectors we think are more attractive at any given point in time. And then some of us make decisions about what individual companies we want to own within different parts of the market. And where we are today, in today's environment, we particularly think now is a time to focus on what we call tactical asset allocation. So what do I mean by tactical? Well, what you see here on the page is we really want to enforce flexibility across two different dimensions. We want tactical decisions, so shorter term active decisions in portfolios around or across asset classes. So changing the mix of stocks and bonds over shorter term periods of time to take advantage of where we see opportunities
at a broad asset class level. But it's also about flexibility within the asset classes. So again, in today's environment, opportunities across different regions, across different countries, for us to make investment decisions on a more short-term, active basis to hopefully deliver additional value to our clients and perhaps as importantly, help manage certain risks away from our investors' portfolios. โอเค อันนี้เขาอธิบายให้ฟังนะคะว่ากลยุทธ์แบบ tactical asset allocation คืออะไร อันนี้เขาก็ไล่ไปตั้งแต่ว่าในฐานะที่เป็นผู้บริหารกองทุนผู้จัดการกองทุนนะคะเขาจะต้องมีแนวทางในการตัดสินใจแล้วเขาก็คุยกันในทีมด้วยนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการเงินของเราเนี่ยแหละค่ะเงินของเราที่ใส่เข้าไปในลงทุนในฐานะผู้จัดการกองทุนนะคะเขาเอามาคิดว่าเงินก้อนนี้เขาจะเอาไปลงทุนในสินทรัพย์ใดในหลากหลายสินทรัพย์ได้มีเงินสักก้อนหนึ่งจะ allocate ไปไหนดีก็ต้องมาดูกันว่ามีสินทรัพย์ไหนแล้วซึ่งเขาบอกว่าเขาเปิดกว้างนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารหนี้ทางเลือกต่างๆด้วยทีนี้พอมาดูเรื่องของ tactical asset allocation นะคะสิ่งที่เขาเน้นมากเลยก็คือเรื่องของความยืดหยุ่นนะคะเรื่องของ flexibility นั่นเอง flexibility อย่างไรนะคะ flexibility มี2มุม2มิตินะคะ1ก็คือ flexibility ความยืดหยุ่นในการปรับพอร์ตหรือว่าปรับขนาดของสินทรัพย์นะคะภายในสินทรัพย์ด้วยกันเองไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าเป็นตราสารหนี้เองนะคะคือถ้าเขามองว่าตอนนั้นสภาวะตลาดแบบนี้เหมาะกับการลงทุนในหุ้นประเภทนี้หรือว่าในเซกเตอร์นี้เขาก็จะสามารถมีความยืดหยุ่นความรวดเร็วนะคะในการปรับพอร์ตได้ทั้งภายในประเภทของสินทรัพย์เองหรือว่าสามารถข้ามประเภทของสินทรัพย์ก็ได้หรือว่ามองว่าเฮ้ยตอนนี้ตลาดแบบนี้ลงหุ้นไม่เหมาะแล้วนะคะเขาสามารถแบบรวดเร็วเลยในการปรับพอร์ตออกจากหุ้นแล้วก็ไปอยู่ในตราสารหนี้ได้ก็คือสามารถปรับทั้งภายในสินทรัพย์เองหรือว่าข้ามประเภทของสินทรัพย์ก็ได้นะคะตามแต่ระยะเวลาตามแต่ที่สำคัญที่เขาเน้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ flexibility ที่เป็นช็อตเทอมก็คือในระยะสั้นเนี่ยสามารถแบบทำได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาที่จำกัดภายในสภาพแวดล้อมของตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเขาสามารถบริหารจัดการได้แบบนั้นและที่สำคัญนะคะเป็นเรื่องของระยะสั้นเองก็ดีเป็นเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในช็อตเทอมในระยะสั้นๆนั้นด้วยนะคะนี่คือ tactical asset allocation นะคะอย่าลืมนะคะเราเห็นทั้งคีย์เวิร์ดนะคะในเรื่องของความยืดหยุ่นในเรื่องของระยะสั้นในเรื่องของช็อตเทอมที่เขาจะสามารถปรับหรือว่าหมุนกลยุทธ์ของเขาได้นะคะทั้งภายในสินทรัพย์ประเภทนั้นๆเดียวกันเองนะคะหรือว่าข้ามสินทรัพย์จากหุ้นมาตราสารหนี้หรือว่าไปสินทรัพย์อื่นๆก็ได้ในสภาวะหรือในจังหวะที่เหมาะสมนะคะนี่คือ tactical asset allocation นะคะทีนี้ขอกลับมาที่บลจ.กรุงศรีกันด้วยพูดถึง tactical asset allocation แล้วก็อธิบายให้ฟังแล้วว่าเขาทำงานมีวิธีการตัดสินใจยังไงทำไมกลยุทธ์นี้ถึงน่าสนใจนะคะในภาวะตลาดปัจจุบันนี้ที่ยอมรับว่าเต็มไปด้วยความผันผวนแต่ก็เห็นสัญญาณของการฟื้นตัวครับเดี๋ยวผมขออธิบายเสริมเพิ่มเล็กน้อยนะครับในเรื่องของการทำ asset allocation เนี่ยจริงๆแล้วมันจะประกอบไปด้วย2กลยุทธ์นะที่ซ้อนกันอยู่นะครับก็คือตัวแรกเราต้องรู้จักเขาเรียกว่า strategic asset allocation นะครับเขาก็จะเรียกย่อๆว่า SAA นะครับเป็นการทำ asset allocation การจัดพอร์ตแบบระยะยาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูมือผมนะอันนี้ก็คือเป็นระยะเวลาถูกไหมฮะเราก็จะมองจากจุดนี้ไปยังจุดนี้เลยนะครับก็จะเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นไอ้ความผันผวนที่มันเกิดขึ้นรายทางเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่ามันเป็นความผันผวนระยะสั้นๆนะครับเขาอาจจะไม่ได้สนใจมากนักซึ่งถ้าคนเชื่อในเรื่องของตัว SAA เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีการปรับพอร์ตอะไรมากนักนะเกี่ยวเวลาที่มันเกิดความผันผวนหรือว่าปัจจัยอะไรต่างๆที่เข้ามานะครับก็จะยึดในภาพยาวๆเป็นหลักนะครับแต่นะฮะแต่มันจะมีอีกกลยุทธ์หนึ่งที่ซ้อนกันนะครับที่เรียกว่า TAA ที่เราคุยกันเนี่ยมันจะมีมุมมองการลงทุนเนี่ยที่สั้นกว่านะฮะอย่างของตัว Backlog เองเนี่ยเขาก็จะมีมุมมองการลงทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3 ถึง 12 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นจากภาพใหญ่ๆถูกไหมฮะ SAA ที่แบบใหญ่ๆเนี่ยตอนนี้มันเหลือแคบลงแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นภาพที่ต่อกันแบบสั้นๆแล้วก็ต่อกันเพราะฉะนั้นเองเนี่ยพอไอ้ period investment horizon เนี่ยมันสั้นลงแล้วเนี่ยไอ้ความผันผวนที่มันเกิดขึ้นรายทางเนี่ยมันมีความหมายละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราให้ความสำคัญกับตัว TAA เองเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ความผันผวนที่เกิดขึ้นปัจจัยอะไรต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับเราก็จะมีการปรับพอร์ต
นะทันทีหรือว่าค่อนข้างรวดเร็วนะครับภายใต้สถานการณ์ตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองก็ต้องเรียนก่อนนะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยทั้ง SAA ทั้งไม่ว่าจะเป็น SAA หรือ TAA เองเนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับเราไม่สามารถบอกได้นะฮะว่าตัวไหนมันดีกว่ากันนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมกล้าพูดในวันนี้ก็คือว่าสถานการณ์การลงทุนนะสภาพตลาดณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า TAA เนี่ยมีความเรียกว่ามีความเหมาะสมมากกว่าเหมาะกับสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยมากกว่านะครับเพราะอะไรเราลองไปดูตัวอย่างผมเอาตัวอย่างสถานการณ์มาให้ดูเนี่ย2ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของเรียกว่าเป็น movement ของตลาดหุ้นนะฮะเฉลี่ยเนี่ยในรอบ50 ปีที่ผ่านมาเลยนะครับเวลาที่ตลาดนะฮะสีน้ำเงินแท่งสีน้ำเงินเนี่ยคือเป็นตัวเลขที่เฉลี่ย50 ปีที่ผ่านมานะครับเราจะเห็น movement เวลาที่มันตกนะฮะก่อนที่มันจะเข้าสู่ที่เขาเรียกว่าภาวะตลาดหมีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการฟื้นตัวนะครับอันเนี้ยถ้าเป็นเส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือเส้นเฉลี่ยถ้าเป็นแกนสีน้ำเงินเนี่ยถ้าเป็นแบนที่เราเห็นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันคือ percentile rank ที่ 10-90 แต่ถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือเกือบจะเป็น min max แล้วกันเกือบจะเป็น min max ในรอบนั้นนะครับใน range ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไอความผันผวนที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ปรากฏนะครับถ้าเราไปดูเส้นสีส้มเนี่ยคือ movement ของตลาดณปัจจุบันนะฮะที่มันเกิดโควิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่าไอตัวเส้นสีส้มเนี่ยมันทะลุกรอบนะฮะมันทะลุแบนไปเรียกว่ากระจุยกระจายเลยนะฮะมันก็จะแสดงให้เห็นถึงว่าตอนนี้ไอ้ตลาดเนี่ยมันมีความผันผวนหรือว่ามี movement เนี่ยในระดับที่ถือว่าขั้นรุนแรงนะเรียกว่าแบบเป็นระดับที่เป็น extreme เลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีอีกภาพหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะก่อนที่จะเกิดโควิดนะฮะก่อนที่จะเกิดโควิดแล้วเนี่ยมันมีสถานการณ์ที่สร้างความผันผวนมาก่อนหน้านั้นนะครับต่อให้ไม่มีโควิดเราจะเจอเกี่ยวกับเรื่องของพวก policy uncertainty นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ populism นะฮะเป็นเรื่องของพวกนโยบายกีดกันการค้าปกป้องตลาดภายในเป็นหลักนะเราก็จะเห็นถึงความยุ่งเหยิงที่มันเกิดขึ้นมันก็จะสะท้อนออกมาเป็นภาพที่เราเห็นที่เราเรียกว่าตัว VIX Index นะครับ VIX Index จะเป็นตัวที่วัดความผันผวนของตลาดนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราตัดปี 20 ออกไปนะฮะตั้งแต่ปี 18 ปี 19 เนี่ยจริงๆเราก็เห็นว่ามันจริงๆมันขึ้นมาเยอะนะจริงๆมันขึ้นมาจากประมาณ 10 นิดๆขึ้นไปเป็น 15 เนี่ยจริงๆเยอะแล้วเพียงแต่ว่าพอมันเจอไอ้ปีนี้เข้าไปมันเลยดูสเกลเหมือนแคบลงนะครับเพราะฉะนั้นเองนะฮะกล่าวโดยสรุปก็คือว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยโควิดก็ดีหรือว่าก่อนที่จะเกิดโควิดเองก็ตามนะฮะความผันผวนในตลาดมันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับพอความผันผวนมันสูง tactical asset allocation การปรับพอร์ตที่ค่อนข้างรวดเร็วเนี่ยมันก็เลยเหมาะกับสภาวะแบบนี้นะครับมันจะมีประโยชน์2ประเด็นนะครับก็คือ1ในเรื่องของการปรับพอร์ตเพื่อลดความเสี่ยงความผันผวนนะครับแล้วประเด็นที่2เนี่ยผมกล้าพูดได้เลยถ้าเป็นมืออาชีพจริงๆนะฮะไอ้เรื่องของความผันผวนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมันคือโอกาสในการลงทุนมันคือโอกาสที่ในการที่เราจะสร้างผลตอบแทนที่ดีได้นั่นเองนะครับแล้วก็ปิดท้ายอีกประเด็นหนึ่งนะครับถามว่าทำไมเราจะต้องนะฮะให้มืออาชีพมาทำ asset allocation ให้นะครับฉันจัดพอร์ตเองได้ไหมนะฮะนักลงทุนจัดพอร์ตเองได้ไหมคำตอบคือได้นะครับแต่จะดีกว่าไหมนะครับถ้าเราให้ backlog ซึ่งถือว่าเป็นผู้จัดการกองทุนระดับโลกนะฮะซึ่งมีความเชี่ยวชาญในสินทรัพย์ประเภทต่างๆทั่วทุกมุมโลกเนี่ยทำให้กับเรานะครับด้วยสภาวะตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วนะครับเขาก็จะติดตามตลาดอย่างใกล้ชิดนะฮะโดยที่ทั้งทีมงานนะบุคลากรระบบเทคโนโลยีอะไรต่างๆก็ดีกว่านะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่ผมว่าจริงๆแล้วสำคัญมากๆนะครับตัวของ backlog เองเนี่ยเขาจะปรับ asset allocation นะครับโดยใช้ระบบเลยนะซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปเขาจะเอาข้อมูลอะไรทุกอย่างนะมาใส่เป็นระบบแล้วก็รันออกมาเป็นข้อมูลนะแล้วก็ผสมกับดุลยพินิจที่เกิดจากการทำวิเคราะห์ของเขานั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะตัดปัญหาเรื่องจิตใจไปได้นะครับเพราะว่าจิตใจจริงๆเนี่ยมีผลที่สำคัญเยอะมากนะครับอยากให้นักลงทุนเนี่ยลองถามนะลองย้อนกลับไปดูนะฮะว่าช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรกับพอร์ตเราไปนะครับถ้าผลออกมาไม่ดีเนี่ยจะดีกว่าไหมถ้าให้ backlog มาบริหารให้นะครับค่ะโหช่วงนั้นต้องบอก market sell off นะคะใจที่ว่านิ่งๆเนี่ยตอนนั้นก็สั่นคลอนได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราเหมือน unknown เลยเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงกับโรคที่
แปลกใหม่สำหรับมวล ใช่ครับ มนุษยชาติ ใช่ครับ นะคะในทิศทางแบบนั้นนะคะวันนี้ก็ชวนให้คิดต่ออีกนะคะว่าแล้วทาง BlackRock เองนะคะเขามีกลยุทธ์ในการลงทุนแบบนี้นะคะซึ่งมันแตกต่างจากคนอื่นยังไงนะคะเขามีแนวทางในการหาผลตอบแทนนะคะจากการลงทุนได้อย่างไรนะคะในภาวะความท้าทายเหล่านี้นะคะเรามาคุยกับเขาต่อกันนะคะ Eric So how does your investment strategy differ from peers and what's the source of alpha here? Yeah, so there's a lot of different ways that investors can apply tactical asset allocation. I would say the most common approach that we see in the industry is relative to a traditional benchmark. So a lot of investors allocate a portion of their assets to equities and bonds. Their benchmark might be 50% to each, 50% stocks, 50% bonds. And a tactical asset allocation approach would then shift the weights of those asset classes relative to that benchmark. Our approach is a bit more unique in what we call a total return strategy. So what that means is our objective is to achieve a certain level of return above cash. We're not necessarily trying to beat a specific market, but what we are trying to do is deliver a more consistent experience with a more consistent return stream than traditional multi-asset or balanced portfolios. And I think it's really three things that make our approach unique. The first is what we would say is true to label. So with our objective being cash plus 5%, we want to achieve that objective as often and as consistently as possible, meaning we're going to try to maximize the efficiency of how we achieve that objective. So we're not going to take excess risk in an effort to significantly exceed that objective, because that means we're taking too much risk for what our clients are expecting from us in this portfolio. So true to label is very important. We also think that in a total return strategy such as KF Core, the ability to implement tactical asset allocation decisions is really critical to be able to deliver the type of consistency across changing market environments. We'll talk a little bit about our market views later, but certainly 2020 has been a year marked by different environments for investors between the stress experienced earlier in the year and the more positive experiences we've seen from markets over the last few months. We think the ability to navigate in both of those environments and deliver more consistent results is one of our competitive advantages. And then lastly, our approach applies fairly sophisticated investment techniques. More traditional, discretionary, or fundamental views around tactical asset allocation ideas, but also cutting-edge, data-driven or systematic insights. So leveraging big data and machine learning techniques to be able to uncover and identify opportunities for us to deliver value to our investors. So I think what makes us unique is being true to label to what we are aiming to achieve in our strategy. It's the ability for us to take advantage of the flexibility that we have with our tactical approach. And it's the type of sophisticated investment techniques that investors have access to in a strategy like KF Core. คือถามว่ากลยุทธ์ในการลงทุนของเขาแตกต่างจากคนอื่นยังไงนะคะมาฟังกันซึ่งเขาเน้นอยู่3ข้อหลักๆนะคะคือตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าโดยทั่วไปตามดัชนีที่วัดหรือว่าตามเบนช์มาร์กของกองทุนหรือว่าของการบริหารจัดการกองทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะมีสินทรัพย์อย่างหุ้นกับตราสารหนี้อยู่อย่างละครึ่งใช่ไหมคะอย่าง50-50แต่ของเขาเนี่ยวิธีการที่ tactical เนี่ยเขาอาจจะแบบชิฟหรือว่าเกินไปจากเบนช์มาร์ก50-50ได้ตามแต่สภาวะตลาดนั้นๆแล้วมีความสามารถในการปรับแปลงอย่างรวดเร็วได้ด้วยนะคะวัตถุประสงค์สำคัญเลยที่จะต้องมีเป้าประสงค์เลยก็คือการสามารถสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนอย่างเดียวไม่พอจะต้องสร้างความสม่ำเสมอได้อย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องให้กับนักลงทุนด้วยนั่นก็เป็นคุณค่าของการลงทุนที่เขาเน้นหนักมากในกลยุทธ์ในการลงทุนแบบ tactical ด้วยนะคะทีนี้แนวทางหรือ approach 3 ประการอันที่1เขาบอก true to label นะคะคือเขาคอมมิตนะคะว่านโยบายในการลงทุนของเขาเป็นยังไงนะคะเขาก็จะทำให้ได้ตามนั้นในการสร้างผลตอบแทนกลับมายังนักลงทุนนะคะสร้างผลตอบแทนกลับมาได้แบบสม่ำเสมอด้วยนะคะอันนี้คือโดยที่เขาจะไม่เสี่ยงจนเกินไปคือไม่เสี่ยงถ้าอะไรที่รู้สึกว่าจะต้องไปลงทุนหรือว่าจะต้องไป take risk เพิ่มที่จะทำให้
โอกาสในผลตอบแทนมันอาจจะเพิ่มขึ้นเฮ้ยแต่ความเสี่ยงมันมากเนี่ยไม่ทำนะคะไม่ทำนะคะ true to label นะคะข้อ 2 ก็คือเรื่องของความรวดเร็วในการปรับเปลี่ยนพอร์ตในการตัดสินใจในเรื่องของความยืดหยุ่นต่างๆนะคะคือความสามารถของเขาในการสร้างผลตอบแทนให้ได้ดีแล้วก็สม่ำเสมอด้วยแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นความสามารถเฉพาะตัวเป็นความเก่งความ professional ของผู้จัดการกองทุนเองนะคะที่จะสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วในภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วด้วยนะคะแล้วก็ประการสุดท้ายก็คือการนำเทคโนโลยีการนำเรื่องของ Big Data เข้ามานะคะวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งนะคะคือเข้าถึงในเรื่องของเทคโนโลยีในการเฟ้นหาแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์ต่อการลงทุนถ้าเขาพูดถึงเทคโนโลยีนะคะนั่นหมายถึงเขาไม่ได้มาเพียงนั่งอ่านเปเปอร์หรือว่านั่งอ่านรีพอร์ตหรือว่าสรุปจากการประชุมคณะกรรมการกำหนดนโยบายทางการเงินยกตัวอย่างนะคะแต่เขาใช้เทคโนโลยีในการเข้าไปวิเคราะห์ออกมาใช้คอมพิวเตอร์เลยอย่างที่คุณเกียรติศักดิ์ฉายภาพเมื่อสักครู่ด้วยบอกว่าจะตัดซึ่งภาวะอารมณ์ออกไปด้วยนะคะก็คือเป็นระบบที่เข้ามาบริหารจัดการเลยนี่ก็เป็น approach ของเขา3ประการนะคะที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่นด้วย Okay, now let's move on to the return, the additional return or the source of alpha that you're able to make. Can you talk a bit more about that? Sure. So as top-down asset allocation investors, we think the opportunity for additional return or alpha really sits at the intersection between our insights on what we perceive to be going on in the macroeconomic environment and what we also understand is priced into markets already today. So I'll give you a few examples. Our insights, what we're looking for is really across global economies, individual countries. We want to best understand current dynamics around growth, around inflation, and around policy from both central banks and governments. We think those are the key drivers of how different asset classes move in different directions at different times. But we also understand that it's important that we recognize what's already priced in, because we might have a certain view of a certain market, but if that's already priced into markets, there's no benefit to our investors of us taking risk on that trade. So we really need to focus on where we feel like we have an edge in generating macroeconomic insights, compare that to what's already priced in markets, and that's really where we feel we have an edge to generate alpha to be able to deliver additional return to our investors. ค่ะนี่ก็เรียกว่าเป็นเสน่ห์ของผู้จัดการกองทุนที่เขาทำงานแบบเป็นแบบ active fund นะคะคือเขาบอกว่าคืออยากรู้ว่าเขาจะสามารถสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มได้ยังไงในภาวะตลาดที่มันท้าทายแบบนี้นะคะคืออัลฟานั่นเองจะจากภาพที่เห็นนะคะจะบอกว่าตรงกลางที่เป็นอัลฟาเขาบอกว่าผลตอบแทนส่วนเพิ่มตรงเนี้ยมันเกิดได้จากการ2 ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเชิงมหภาคเลยนะคะกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือดูในเรื่องของราคาของสินทรัพย์นะคะทีนี้มหภาคเขาดูอะไรบ้างเขาบอกเขาดูตัวเลขทั้ง GDP เขาดูตัวเลขเงินเฟ้อเขาดูนโยบายทางการเงินนโยบายทางการคลังก็คือดูนโยบายของภาครัฐด้วยเพราะเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้ปัจจัยมหภาคมันจะเป็นตัวกำหนดสุดท้ายนะคะทิศทางของราคาของสินทรัพย์ด้วยดูทางขวานะคะเขาพูดถึงราคาของสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นในตลาดหุ้นหรือว่าตลาดตราสารหนี้นะคะราคาที่ควรจะเป็นนะคะมันควรจะเป็นไปในทิศทางไหนทีเนี้ยสิ่งที่ตลาดรับรู้ไปแล้วคือ Market จะ price in ราคาเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเอามาพิจารณาด้วยราคาที่มันอาจจะเหมือนกับว่าจริงๆมันมีศักยภาพในการเติบโตนะแต่ว่าตลาดยังไม่ได้รับรู้ในเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าคือมองเห็นหรือว่าเล็งเห็นศักยภาพเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะคิดวิเคราะห์ในประเด็นเหล่านี้ด้วยนะคะนั่นก็เป็นที่มานะคะว่าทำไมเขาดูทั้ง2 ส่วนนี้นะคะแล้วก็จะเป็นโอกาสในการสร้างอัลฟาหรือว่าผลตอบแทนส่วนเพิ่มได้นะคะดูว่าอะไรที่สินทรัพย์ไหนที่ราคามันอาจจะ mispricing คือราคามันอาจจะผิดไปจากที่ควรจะเป็นหรือเปล่ามูลค่าจริงๆมันควรจะต้องสูงกว่านี้หรือเปล่านะคะมันมีปัจจัยพื้นฐานอะไรของตัวหุ้นหรือว่าตัวตราสารหนี้ที่ควรจะขับเคลื่อนราคาได้มากกว่านี้หรือเปล่านะคะคนอื่นไม่เห็นแต่เขามองเห็นนะคะนั่นแหละคือทำให้โอกาสและก็ศักยภาพในการที่จะเกิดผลตอบแทนที่ดีอย่างสม่ำเสมอได้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาเน้นย้ำเลยนะคะในกลยุทธ์ในการตัดสินใจของผู้บริหารกองทุนนะคะของ BlackRock ที่นำมาฝากกันถามกันต่อดีกว่านะคะว่าแล้วแนวทางในการจัดสรรหรือว่าลักษณะของพอร์ตในการลงทุนนะคะเขาผสมผสานอะไรเมื่อกี้เขาก็พูดแล้วใช่ไหมคะบอกว่าเขาดูเรื่องของมหภาคด้วยเขาดูเรื่องของปัจจัยของราคาของสินทรัพย์ด้วยนะคะทีนี้มันจะมีมิกซ์ส่วนผสมของกอง
ในลักษณะไหนบ้างใน asset อะไรบ้างบวกกับปัจจัยมหาภาคลองถามเขากันดูต่อดีไหมคะว่าเขามีแนวทางในการจัดพอร์ตยังไงนะคะ Eric what types of investment vehicle do you normally use in your portfolio Yeah, as asset allocation investors managing multi-asset portfolios like KF Core, the first and perhaps most important step is generating our investment views, which is what we just talked about. But of course, it's also really important to think what is the most effective and efficient tool for us to implement and invest those decisions in our clients' portfolios. In a portfolio like KF Core, the primary tool we use are exchange-traded funds, or ETFs. What we look for in investments are broad, diversified exposures to very specific markets, whether that be an asset class, a region, a country, a sector, and ETFs give us that very broad, diversified, yet specific exposure. ETFs give us that same exposure with a great deal of liquidity and transparency, cost effectiveness, and quite simplified. So there's a lot of reasons why we choose ETFs to be the primary building block for our asset allocation portfolios. But I would say we also look to utilize active alpha managers. So these are either equity or fixed income active funds that we feel add an additional layer of potential alpha or return to our overall portfolio. So in certain parts of the strategy, instead of using an ETF, you'll see us complement those ETF exposures with active funds where we feel like we can generate that additional layer of return for our investors. ค่ะทีนี้ในการบริหารจัดการพอร์ตของเขานะคะเขามี allocation แบบ asset allocation อย่างไรในปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยวจะถามต่อด้วยว่าในสัดส่วนแบบไหนในภาวะตลาดในปัจจุบันนะคะแต่ว่าในตามหลักการของเขาก่อนนะคะก็คือนอกจากที่เขาดูในเรื่องของปัจจัยมหาภาคแล้วนะคะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเขามาวิเคราะห์เพิ่มเขาบอกว่า tools หลักๆของเขาเลยนะคะก็คือพอร์ตโฟลิโอของเขาเนี่ยก็จะเป็น ETF ในที่นี้นะคะ Exchange Traded Fund นั่นก็คือกองทุนดัชนีนะคะเขาบอกว่ามีอันนี้เป็นหลักเลยเพราะอะไรนะคะเพราะว่าเพื่อที่เขาจะได้มี exposure ที่กว้างนะคะกว้างอย่างเดียวไม่พอนะคะแต่ว่าจะต้องจำเพาะด้วยเพราะว่าเขาบอกว่ามันไปได้หมดเลยนะคะในเรื่องของการลงทุนใน ETF นะคะไม่ว่าจะเป็นประเภทของสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นไปในภูมิภาคไหนก็ได้ทั่วโลกประเทศไหนก็ได้แล้วก็อุตสาหกรรมไหนก็ได้คือเรียกว่ามันเป็นกองทุนรวมดัชนีที่แบบสามารถลงในหลากหลายสินทรัพย์ได้แล้วก็เปิดกว้างในเรื่องของประเทศในเรื่องของอุตสาหกรรมในเรื่องของภูมิภาคด้วยนี่คือ ETF นะคะข้อดีอย่างหนึ่งใช้คำว่ากองทุนรวมดัชนีก็ได้นะคะคือข้อดีคือเขาก็บอกว่ามันมีสภาพคล่องดีนะคะแล้วก็มันมีเขาเรียกว่าต้นทุนที่ต่ำด้วยก็คือใช้เงินลงทุนน้อยมีค่าใช้จ่ายในการซื้อขายต่ำมีนโยบายสร้างผลตอบแทนตามดัชนีไปนะคะแล้วก็ลงทุนในสินทรัพย์ได้หลายประเภทเมื่อกี้ที่เขาบอกไปนะคะแล้วก็มีเรื่องของสภาพคล่องมีความโปร่งใสด้วยนี่มันเป็นข้อดีของ ETF ด้วยแต่นอกเหนือจากนั้นนะคะในนี้เนื่องจากมันเป็นกองทุนรวมดัชนีโดยไอเดียหลักนะคะอย่างนั้นก็อาจจะต้องมีกองทุนที่เป็น active fund นะคะที่สามารถสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มได้อย่างอัลฟาที่เขาบอกไปเมื่อกี้แน่นอนเขาก็เติมเต็มพอร์ตโฟลิโอนะคะด้วยการมี active fund เข้ามาด้วยนะคะเพื่อจับจังหวะในช่วงที่ตลาดในช่วงนี้น่าจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้แบบสุดยอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขามีแล้วเขามีเจ้า active fund เหล่านี้นะคะแล้วก็มีผู้จัดการกองทุนติดตามดูอย่างใกล้ชิดด้วยทีนี้ก็อยากชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะคะว่าแล้วถ้าเขาจะไปลงทุนในภาวะตลาดแบบนี้สัดส่วนในการลงทุนของเขามันควรจะเป็นเท่าไหร่นะคะ so in such a current market environment investors may they probably they would like to know in terms of the portfolio asset allocation as in equity or fixed income what would be the asset allocation in such current market environment Yeah, so today for a portfolio that has an objective of cash plus 5%, our portfolio today has about 30 to 35%, about a third of the portfolio in stocks, and about 2/3 of the portfolio, the remaining 65% or so, in bonds. We feel like there are a number of reasons to still like equities at this point in the cycle. We think equity markets will continue to move higher, but there are risks to that view, and we do expect to see additional volatility as we move
forward to the end of this year. And so we want to balance that equity exposure with higher quality government bond exposure in our portfolio to ensure that we can deliver on that return objective with a more smooth, less volatile experience for clients. Okay, so in terms of country or region, what's your preference? Yeah, so our view has evolved a little bit even over the last couple of weeks. Today, we're seeing opportunities in emerging markets, particularly here in Asia, in Japan, and to some extent the U.S. The U.S. market is a bit more expensive, but we do expect to continue to see very accommodative central bank policy from the Fed. We see really impressive growth potential in emerging markets, again, particularly here in the region. And so we've been adding exposure as we've been increasing slightly our equity weight. We've been doing that through primarily EM exposure over the last couple of weeks. We had previously been more positive on Europe earlier this year. We're starting to get a little bit more cautious on that view, given a new wave of COVID rates across the Eurozone, and also the potential that central bank action might be potentially delayed from what markets were previously expecting. So today, from a regional perspective, more about emerging markets, Japan and the US, and slightly less so to Europe. โอเคคืออันนี้น่าสนใจนะคะคือถามว่าเขามีหลักการในการลงทุนแบบหนึ่งใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถามว่าถ้าวันนี้นักลงทุนจะลงเงินไปในกองของเขานะคะเขาในภาวะตลาดในปัจจุบันนี้นะคะสัดส่วนในการลงทุนของเขามีแนวโน้มว่าจะเป็นยังไงนะคะคือเขาจัดพอร์ตแบบไหนเขาบอกว่าในมุมมองของเขาวันนี้นะคะคือเขาจะมี 30-35% เนี่ยลงในหุ้นนะคะ 65% ลงในตราสารหนี้แล้วก็เหมือนตามหลักของเขา 5% อยู่ในเงินสดก็คือถือแคชอยู่แล้วก็คือสรุปเป็นหุ้นเนี่ย 30-35% เป็นตราสารหนี้ประมาณ 65% อย่างน้อยหุ้นเนี่ยเขามองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นอีกนะคะแต่ว่ายังคงมีความเสี่ยงเขายังคงเห็นความเสี่ยงอยู่ฉะนั้นเขาก็เมนเทนอยู่ในพอร์ต 30-35% ทีนี้ถามต่อว่าเขาชอบภูมิภาคไหนนะคะเขาก็สรุปออกมาว่าเขาชอบตลาดเกิดใหม่นะคะ emerging market เขาชอบเอเชียนะคะเขาชอบญี่ปุ่นของอเมริกาก็มีด้วยแต่ว่าสิ่งที่ชอบจริงๆก็คือตลาดเกิดใหม่เอเชียแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็อาจจะลดน้ำหนักในการลงทุนหน่อยในยุโรปด้วยทีนี้ถามว่าตราสารหนี้ 65% เขาไปลงในอะไรก็เขาบอกว่าเขาไปลงในพันธบัตรรัฐบาลซะเป็นสำคัญนะคะอันนี้ก็เขาเรียกว่าเอามาบริหารจัดการความเสี่ยงนิดนึงถ้าเกิดว่าการลงทุนในหุ้นมันจะมีความเสี่ยงมากหน่อยก็จะมีผลตอบแทนหรือว่ามีในเรื่องของการลงทุนในตราสารหนี้อีก 65% เข้ามาในส่วนนี้ด้วยนะคะในประเด็นนี้คุณเกียรติศักดิ์มีประเด็นอะไรเสริมไหมคะก็จะเสริมแค่ว่าต้องเราจริงๆไม่ได้อยากให้ถึงกับยึดหน้าพอร์ตณปัจจุบันเป็นหลักสำคัญนะครับเพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของจุดเด่นของกองเนี่ยก็คือมันก็จะมีการปรับพอร์ตที่ค่อนข้างรวดเร็วอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอสถานการณ์อะไรเปลี่ยนมาอย่างเช่นยุโรปเพิ่งเกิดโควิดก็ลดยุโรปน้อยลงน้อยหน่อยอะไรเป็นลักษณะนั้นมันมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าพอร์ตที่เราพูดกันมาเนี่ยก็อาจจะมองให้เห็นถึงมุมมองของเขาณปัจจุบันต้องใช้คำว่าณปัจจุบันนะครับค่ะจริงๆมันก็สอดคล้องกับคำว่า tactical asset allocation อีกเพราะว่าเขาเปลี่ยนเร็วมากจริงๆคือณปัจจุบันเนี่ย 30-35% ก็จริงแต่อีก3เดือนข้างหน้าถ้าเขาเห็นว่าเฮ้ยตลาดมันมีทิศทางไปเป็นอีกแบบหนึ่งหรือว่ายุโรปอาจจะชอบกลับขึ้นมาก็ได้แล้วเขาก็มีเหมือนกับว่าความว่องไวรวดเร็วในการที่จะแบบแอดสินทรัพย์อื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยเพื่อให้สอดรับกับภาวะตลาดด้วยนะคะนั่นเป็นข้อดีที่สุดแล้วที่วันนี้เราคุยกันนะคะในเรื่องของ tactical asset allocation แล้วก็การจัดพอร์ตด้วยทีนี้ขอกลับมาที่คุณเกียรติศักดิ์นะคะเราฟังมุมมองเราเห็นวิสัยทัศน์ของ BlackRock ไปแล้วนะคะถามทางกรุงศรีนะคะว่าทำไมถึงเลือก BlackRock นะคะมาเรียกว่าเป็นมาบริหารจัดการกองนี้ให้ทำไมครับก็ต้องบอกว่าอะไรที่เราจะได้นะครับประโยชน์อะไรที่เราจะได้จากการที่เรามีผู้จัดการกองทุนนะฮะที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้มาบริหารให้กับกอง KF Core โดยเฉพาะเลยนะครับประเด็นแรกนะฮะเราบอกว่า BlackRock ณปัจจุบันเนี่ยคือบริษัทจัดการกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับด้วยความที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นสเกลต่างๆทรัพยากรต่างๆเนี่ยมันก็คือระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบนะฮะเทคโนโลยี
นะครับในเรื่องของบุคลากรนะฮะกองของ KF Core เนี่ยมันก็สามารถที่จะไปใช้ทรัพยากรของ Backlog ในส่วนนี้ได้นะครับประเด็นที่2เนี่ยถ้าเราดูจากในภาพนะครับเราจะเห็นได้ว่าณปัจจุบันเนี่ยเขามีกองทุนภายใต้การจัดการของเขาเนี่ยมากกว่า 2,000 กองทุนด้วยกันนะครับซึ่ง 2,000 กองทุนนี้เนี่ยมันก็ครอบคลุมไปในหลายๆประเภททรัพย์สินไปในหลายๆภูมิภาคนะครับซึ่งมันเป็นตัวที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าเวลาเราจะจัดพอร์ตยังไงโมเดลเราออกมาบอกว่าประเทศนี้ดีทรัพย์สินประเภทนี้ดีเนี่ยแต่ถ้าเราไม่สามารถเข้าไปลงทุนได้จริงก็ไม่มีประโยชน์นะครับแบ็กหลอกเองเนี่ยมันค่อนข้าง cover อยู่แล้วนะครับไม่ว่าเราจะจัดแบบไหนเนี่ยโปรดักต์เขามีหลากหลายที่เราสามารถที่จะเลือกแล้วก็ดึงเข้ามาอยู่ในพอร์ตการลงทุนได้อันนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ที่เราได้รับจากความใหญ่ของเขานั่นเองนะครับแล้วสิ่งที่พิเศษมากๆเพิ่มเติมไปนะครับก็ต้องเรียนก่อนว่าผมต้องเรียนก่อนนะครับว่าถ้าถามว่าที่อื่นมีที่อื่นบลจ.อื่นมี tactical asset allocation ไหมมีนะครับเราเป็นรายบุคคลเราจะทำ tactical asset allocation เองเราก็ทำได้นะครับทุกคนทำได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าความลึกความกว้างหรือทำแล้วออกมาให้มันดีเนี่ยแน่นอนว่าคุณภาพมันแตกต่างกันนะครับสิ่งที่ตอกย้ำก็คือว่าตัว Backlog เองเนี่ยให้ความสำคัญกับตัว TAA มากๆนะครับจนเซตอัพหรือว่าตั้งเป็นทีม Global Tactical Asset Allocation โดยเฉพาะเลยนะครับก็คือทีมเนี้ยทำหน้าที่แต่ทำในเรื่องของปรับพอร์ตในเรื่องของ Tactical Asset Allocation อย่างเดียวเพราะฉะนั้นมันก็เกิด Specialize หรือว่าเกิดความชำนาญเป็นพิเศษแล้วก็ปรากฏว่าถ้าเราไปดูภาพทางด้านซ้ายสุดเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าเฉพาะทีมนี้นะฮะบริหารบริหารสินทรัพย์เนี่ยทั้งหมดเนี่ย 33,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ1 ล้านบาทนะเฉพาะการทำ tactical asset allocation เท่านั้นนะครับผมจะเรียนนะครับว่าอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกธนาคารกลางนะครับธนาคารกลาง Central Bank หลายๆ ประเทศนะครับหรือแม้กระทั่งธนาคารที่เป็นระดับโลกสถาบันการเงินระดับโลกเนี่ยซึ่งนักลงทุนเหล่านี้เนี่ยจริงๆเขาสามารถจ้างหรือทำทีมขึ้นมาทำ tactical asset allocation ได้อยู่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าก็มาเป็นลูกค้านะฮะเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาให้ Backlog ทีมเนี่ยบริหารให้นะฮะแสดงว่าเขาก็ต้องเห็นอะไรหรือว่าต้องมีความเชื่อมั่นนะครับในระดับที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับค่ะเอาละค่ะเราฟังในเรื่องของกลยุทธ์ในการลงทุนในเรื่องของลักษณะของการจัดพอร์ตแล้วฟังมุมมองของตลาดกันบ้างดีกว่านะคะว่าตอนนี้เขามองภาวะตลาดในปัจจุบันแล้วก็แนวโน้มไปในอนาคตเป็นยังไงบ้างนะคะขอถามทางผู้จัดการกองทุนถามทาง BlackRock นะคะ Eric let me get back to you what's your view on your current market outlook right now in terms of investment strategy what macro themes that you see Yeah, we have a lot we could talk about. There's certainly a lot going on this year in markets, but I think I'll focus on two or three. The first is what you see here on the screen. What we've seen this year from central banks around the world was a dramatic increase of an already occurring trend of interest rates moving lower. We've seen interest rates in most parts of the developed world approach zero, and in some cases, particularly in Europe and in Japan, in negative territory. And this is a challenging environment for a lot of us as investors, not only for those of us that invest in government bonds in our portfolio, but for any of us that invest in any bond instruments. The bond market is generally priced off of these government bond yields, and as interest rates move lower, with central banks keeping those interest rates lower for longer, our expectation is that we'll see yields across most fixed income markets remain at lower levels than what we're historically used to for quite some time. โอเคถามภาวะตลาดนะคะเขามองยังไงนะคะบอกว่าตอนนี้มองตลาดยังไงก็แน่นอนนะคะตามรูปเมื่อสักครู่นี้นะคะจะเห็นว่าเขาเห็นว่าธนาคารกลางต่างๆนะคะก็ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะคะก็คือง่ายๆเราอยู่ในยุคที่ดอกเบี้ยต่ำต่อเนื่องดอกเบี้ยต่ำต่อเนื่องนะคะเส้นเมื่อสักครู่จะเห็นทั้ง4ธนาคารกลางหลักๆของโลกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยต่ำถึงขนาดติดลบนะคะอย่าง BOJ เนี่ยติดลบอยู่ 0.1 นะคะอย่างยุโรปเนี่ย0ก็คือ flat นะคะดอกเบี้ย0นะคะแล้วก็ที่อื่นๆอย่างเฟดก็เพียง0ถึง 0.25 ใช่ไหมคะของธนาคารกลางอังกฤษก็ 0.1 ก็โดยภาพรวมเนี่ยดอกเบี้ยก็ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับต่ำต่อไปนะคะก็เป็นความท้าทายเป็นความยากนะคะของ
พันธบัตรอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรของตราสารหนี้ก็คือ yield ของ fixed income เนี่ยก็จะยังคงทรงตัวอยู่ในระดับต่ำอย่างต่อเนื่องนะคะทีนี้ฟังมุมมองต่อว่าตอนนี้โดยภาพรวมเนี่ยตลาดมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีมุมมองหรือว่าความเสี่ยงอะไรบ้างนะคะ so is there any positive or negative factors driving the investment opportunities can you elaborate a little bit more Sure. Yeah, I think, beyond what we see in government bonds, like I said, there's implications for where we see opportunity across many different parts of the bond market. What you see here on the screen in front of you is where yields are today across many different parts of the global bond market over the course of the last few years. The red dot shows you where we are today. The yellow bars show you the range since the beginning of last year. And I think the consistent theme that you can see here on the screen is today yields across just about every bond market that we can invest in are at multi-year lows. This does not mean that we don't want to take exposure to some of these assets. We think of a portfolio like a sports team. Some of our players are meant to play more offense. Others are meant to play more defense. There's certainly many asset classes that you see here on the page that we believe still play really good defense. But of course, yields creates challenges for many. ในภาพนี้นะคะจริงๆก็เรียกว่าตอนนี้อยู่ในภาวะตลาดที่ดอกเบี้ยต่ำต่อเนื่องทั่วโลกแบบนี้นะคะมันยากเหมือนกันที่จะไปหาสินทรัพย์ไหนที่จะสามารถสร้างอินคัมกับเราได้นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความท้าทายด้วยซึ่งสิ่งที่เขาพูดมาว่าเขาก็มองว่าธนาคารกลางต่างๆก็น่าจะยังคงซื้อสินทรัพย์ต่อเนื่องอัตราดอกเบี้ยก็ยังคงต่ำต่อเนื่องนะคะแล้วที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลตลาดตราสารหนี้ต่างๆนะคะยิวก็ต่ำลงมาที่สุดเป็นประวัติการถ้าดูจากภาพนี้เราจะเห็นว่าตราสารหนี้ทั้งพันธบัตรรัฐบาลทั้งหุ้นกู้ด้วยนะคะส่วนใหญ่ range ของ yield เนี่ยมันจะมีประมาณหนึ่งอย่างสีส้มอย่างชาร์ตที่เขาโชว์ให้ดูสีส้มนะคะแต่ทุกวันนี้ yield ต่ำเหลือเกิน yield ก็คือจุดแดงๆเมื่อสักครู่จะเห็นว่าอยู่แบนล่างสุดของแท่งชาร์ตสีส้มเลยก็คือ yield เนี่ยค่อนข้างเหมือนกับว่าปรับตัวต่ำมากที่สุดเป็นประวัติการเลยนะคะก็คือพูดง่ายๆเราอยู่ในยุคดอกเบี้ยต่ำต่อเนื่องนะคะอัตราผลตอบแทนจากตราสารหนี้จากพันธบัตรนะคะจากไม่ว่าพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้เนี่ยก็อยู่ในระดับที่ต่ำด้วยก็เป็นความท้าทายว่าตอนนี้เราจะมามองหาสินทรัพย์คุณภาพอะไรนะคะที่สามารถจะมาเป็นคอพอร์ตของเราได้ที่จะสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับเราได้อย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ Eric Yes. Okay, how about your view on the COVID-19 and also the positive factor or negative factor towards the vaccine of COVID-19? Yeah, it's been a difficult theme to keep track of over the course of this year. Obviously, pretty amazing moment, I think, for all of us professionally as investors, but also personally. I think the good news is markets are certainly, and medical experts are certainly pricing in a much higher probability today that we see a vaccine sooner than later. So what you see here on the page, we looked at what were experts predicting, what was the probability of getting an approved vaccine. This is using the US as an example, either not until 2022, which is represented by the green line, or as early as the end of this year into the beginning of next year, which is here represented in the red line. And you can see over the last few months that there's a much higher probability or a much higher chance now that we see a vaccine earlier, which is part of the reason we believe markets have continued to move higher in anticipation of that more positive news. I suppose the negative side to this is with that being priced into markets today, if we were to see a deterioration in this trend, that could cause a disruption or more volatility in equity markets going forward. But this is certainly a positive theme and trend that we're seeing play out in markets today. ค่ะก็ถ้าถามเรื่องของปัจจัยโควิดนะคะคือก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบส่งผลลบต่อตลาดมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแต่ว่าพอมีเรื่องของการคิดค้นวัคซีนต่างๆจริงๆก็ต้องบอกว่าส่งผลให้ตลาดผันผวนคือบางทีแบบมีข่าวออกมาว่าคิดค้นวัคซีนได้อีกทีนึงบอกว่าเฮ้ยวัคซีนมันยังใช้การไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็คือส่งผลต่อตลาดแต่อันนี้เขาบอกว่าข่าวของวัคซีนเนี่ยเรียกว่าถ้ามาดูจากเส้นกราฟที่เขาพลอตแล้วเขารีเสิร์ชมานะคะค่อนข้างที่จะมีโอกาสสูงที่จะค้นพบ
วัคซีนได้เร็วขึ้นคือมีประสิทธิภาพมากขึ้นคือส่วนใหญ่วิวมองไปในทิศทางแบบนั้นนะคะว่าค่อนข้างจะเป็นผลดีก็คือตลาดก็รับรู้เรื่องนี้ด้วยก็จึงเป็นที่มาที่ทำให้ก่อนหน้านี้ตลาดก็ปรับตัวขึ้นมาด้วยนะคะก็คือเรียกว่าเป็นข่าวดีเป็นอานิสงส์แล้วก็เป็นความน่าจะเป็นคือตลาดมองว่าน่าจะมีการคิดค้นวัคซีนได้เร็วขึ้นแล้วมีประสิทธิภาพด้วยนะคะแล้วก็มีการรับรู้ในประเด็นเหล่านี้เข้ามาด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อไปว่าสิ่งเหล่านี้มันส่งผลต่อวิธีคิดหรือส่งผลต่อกลยุทธ์ในการลงทุนของเขายังไงนะคะ so what's the implication to your investment strategies taking into consideration those factors that you mentioned Yeah, so similar to a few of the points we discussed earlier, I would say, taking into account these views, taking into account what we're trying to achieve in a portfolio like KF Core, from an asset class perspective, over the recent past, again, seeing improving global growth data, seeing the expectation for vaccine sooner than later with regards to COVID, and a continuation of very accommodative central bank policy around the world. From a fixed income perspective, more constructive today, again, on higher quality government bonds. We've taken some exposure away from credit, again, preferring more of that barbell approach between equities and higher quality fixed income in the portfolio. From a regional perspective, as I said, we had been previously more constructive on Europe. Today, we've shifted that to be a little bit more positive on emerging markets, Japan and the US. And on the fixed income side, more cautious on Europe, given where yields are in the Eurozone today. I think importantly, when we think about implications in terms of what are the risks that are going to impact our portfolio or investors in general over the next couple of months, we see three real important risks to keep in mind. One is, of course, the conversation we just had around COVID-19 and how that continues to trend over the next couple of months. We have the US elections coming up, which certainly will have important implications for certain parts of the equity market, technology, healthcare, energy, as examples. And of course, we have geopolitical tensions that sort of are continuing in the background while we worry about some of these other risks as well. So to us, the implication, big picture, is reasonably constructive. We want to be taking risk in equity markets, but we want to balance that risk with more high quality defensive positions on the fixed income side of the portfolio. Okay, ก็ถามว่านัยยะต่อการลงทุนเป็นยังไงนะคะก็จริงๆเขาก็ค่อนข้างมีมุมมองเชิงบวกต่อตลาดที่เกิดขึ้นแล้วก็ในเรื่องของวัคซีนนะคะข่าววัคซีนที่ดีขึ้นมาเร็วกว่าที่คาดการด้วยนะคะก็ค่อนข้างที่จะเป็นมุมมองเชิงบวกต่อตลาดก็ค่อนข้างที่จะชอบหุ้นนะคะชอบหุ้นแต่ขณะเดียวกันก็จะต้องมีในเรื่องของการลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพดีเข้ามาด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความเสี่ยงของตลาดที่เขาดูนะคะก็ในเรื่องของปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆความตึงเครียดปัจจัยในเรื่องของการเลือกตั้งของอเมริกานะคะโดนัลด์ทรัมป์นะคะแล้วก็ในเรื่องของการเกิดโควิดอีกรอบหนึ่งถ้าจะเกิดขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็ค่อนข้างเอียงไปทางการลงทุนในหุ้นเหมือนกันนะคะประเด็นนี้มีอันไหนเพิ่มเติมในเรื่องของการความชอบของเขาไหมคะอ๋อก็แค่จะเรียนให้เห็นนะครับว่าถ้าเราดูจากในสไลด์เนี่ยเราก็อาจจะเห็นได้ว่าเขาบอกเขาชอบยุโรปถูกไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วพอยุโรปเนี่ยเราเห็นเขาเริ่มโควิดกลับมาระบาดเริ่มมีการปิดเมืองกันอีกทีเขาก็บอกเขาก็ตอนนี้เขาก็กระจายไปที่ประเทศอื่นมากขึ้นนะครับอาจจะลดสัดส่วนลงในยุโรปได้นะครับซึ่งจริงแล้วก็อย่างที่เรียนไปว่าอาจจะไม่ต้องไปถึงกับยึดติดหน้าพอร์ตณปัจจุบันนะครับแต่จะให้เห็นถึงการปรับพอร์ตที่ยืดหยุ่นของเขาตาม tactical asset allocation นี่แหละครับค่ะคือถ้าอยู่ๆพวกนี้บอกว่าโอ้โหยุโรปนี่แบบกลับมาอีกรอบหนึ่งเวฟ2มาแน่นอนแบบนี้เขาลดน้ำหนักได้ในเวลาที่เร็วแล้วทันใช่ครับเพราะว่าตัวทรัพย์สินที่เขาไปลงที่เขาบอกว่าเราไม่ว่าจะเป็น ETF เองก็ตาม ETF นี่คือสภาพคล่องมันสูงมากมันสามารถปรับขึ้นลงในสัดส่วนที่เยอะมากๆได้ภายในเวลาที่สั้นมากๆครับผมค่ะเอาละค่ะทีนี้มาฟังกันต่อดีกว่านะคะว่าแนวทางของเขาเนี่ยในอดีตที่ผ่านมานะคะเขามีในเรื่องของการถอดบทเรียนนะคะทั้งความสำเร็จทั้งในการเรียนรู้ยังไงพูดง่ายๆเหมือนกับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาบริหารจัดการพอร์ตเขายังไงเมื่อมีเรื่องราวเกิดขึ้นหรือว่าถ้าเขามีมุมมองอย่างไรเชิงบวกเชิงลบแล้วเขาสามารถ shift
ปรับลดสัดส่วนของพอร์ตได้อย่างรวดเร็วให้ทันกับเหตุการณ์ให้ทันกับแต่ละสภาวะตลาดได้ยังไงบ้างนะคะ so Eric would you give an example of how your approach works Sure. I think there's a couple of really good examples we can provide. What you see here on the screen is an example of how the asset allocation in a portfolio like this may change over time. So for example, what you see here, any of the green shaded areas are equity exposure. The different shades of green are different equity markets, either regions or countries. The red part of the chart is fixed income. Different shades of red, again, are different parts of the bond market.And you can see how dynamic เรียกว่าตอนนี้สัญญาณน่าจะขาดหายนะคะจากฮ่องกงนะคะหรือว่าเดี๋ยวยังไงไม่ทราบเดี๋ยวเราดูในเรื่องของเทคนิคอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาพยายามจะพูดอยู่เมื่อกี้ที่เขากำลังพูดถึงที่จับใจความนะคะคือถามเขาละค่ะว่าแล้วในช่วงที่ผ่านมาเขาบริหารจัดการพอร์ตยังไงนะคะมีการปรับสัดส่วนไปตามสภาวะตลาดที่เกิดขึ้นยังไงนะคะมาดูภาพเมื่อสักครู่ที่ทุกท่านเห็นนะคะคือมันจะเป็นภาพแบบสีเขียวกับสีแดงใช่ไหมคะอันนั้นคือสัดส่วนคือ asset allocation ในพอร์ตโฟลิโอของเขาในช่วงที่ผ่านมานะคะอย่างในเรื่องของการปรับสัดส่วนเนี่ยยกตัวอย่างนะคะเมื่อกี้ยกตัวอย่างที่เขาเห็นเนี่ยอย่างสีเขียวเนี่ยที่เขาเห็นเนี่ยที่ทุกท่านเห็นเนี่ยจะเป็นหุ้นนะคะสีเขียวจะเป็นหุ้นแล้วก็อีกพาร์ทหนึ่งสีแดงเนี่ยจะเป็นตราสารหนี้นี่คือพอร์ตโฟลิโอของเขายกตัวอย่างให้เขาฟังนะคะทีเนี้ยหุ้นในหลายๆประเทศก็จะอยู่ในพอร์ตโฟลิโอนี้ตราสารหนี้ในหลายๆประเทศในหลายๆเซกเตอร์ก็จะอยู่ในพอร์ตโฟลิโอนี้เหมือนกันทีเนี้ยจุดเด่นที่เขาบอกก็คือเขามีความสามารถความรวดเร็วแล้วก็ความยืดหยุ่นในการปรับสัดส่วนของหุ้นได้นะคะตามตลาดที่เกิดขึ้นยกตัวอย่างนะคะในปี 2013 2014 2015 ในช่วง 3 ปีนี้นะคะตอนนั้นเนี่ยเขาลดสัดส่วนของหุ้นลงนะคะจากเดิมเนี่ยก่อนหน้านี้เขาถืออยู่ 20% ใช่ไหมคะในเรื่องของหุ้นเนี่ยมีอยู่ 20% สามารถมีความยืดหยุ่นพอที่จะปรับเพิ่มสัดส่วนของหุ้นได้จาก 20% เป็น 45% เนี่ยค่ะรูปเนี่ยกรอบซ้ายสุดคุณผู้ชมเห็นไหมคะเราจะเห็นว่าทางสีเขียวๆเนี่ยเป็นหุ้นหมดเลยนะคะเป็นหุ้นหมดเลยเฉดของสีเขียวเนี่ยคือหุ้นในแต่ละประเทศส่วนสีแดงเป็นตราสารหนี้เฉดของสีแดงก็คือในแต่ละประเทศต่างๆที่เขาไปลงทุนกรอบที่เป็นไข่ปลาสีเหลืองทางซ้ายนะคะหุ้นตอนแรกมีอยู่ในพอร์ตเนี่ย 20% นะคะมีการปรับเพิ่มสัดส่วนนะคะเป็น 45% แล้วจากนั้นก็ลดสัดส่วนเป็น 30% คือพูดง่ายๆเนี่ยพอเขามองว่าปัจจัยพื้นฐานต่างๆเริ่มฟื้นตัวคือตลาดเริ่มดีแล้วพูดง่ายๆเขาก็เพิ่มการลงทุนในหุ้นนั่นเองจาก 20 เป็น 45% ในปี 2014 นะคะทีนี้มาดูอีกทางหนึ่งทางขวาเนี่ยยังไม่ได้ไปกรอบขวานะยังดูตอนที่เขาปรับลดสัดส่วนจาก 45 เป็น 30 นั่นคือในช่วงของปี 2015 คือเขาปรับลดน้ำหนักพอเขาเห็นว่าเฮ้ยบรรยากาศในการลงทุนมันเริ่มแบบเฮ้ยไม่ค่อยดีแล้วฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมันยิ่งเสี่ยงจริงไหมคะเขาก็เลยลดสัดส่วนของหุ้นลงมันก็เป็นที่มาที่เราเห็นเนี่ยภาพจาก 45% เป็น 30% นี่คือตัวอย่างที่เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเขาสามารถมีความยืดหยุ่นพอที่จะสับเปลี่ยนประเภทของสินทรัพย์นะคะลดสัดส่วนจาก 45% ไป 30% ก็คือลดสัดส่วนจากหุ้นลงไปลงในตราสารหนี้มากขึ้นนะคะซึ่งก็เรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วกันเพราะว่าในยามที่ตลาดไม่ค่อยดีเนี่ยเราก็สามารถสร้างผลตอบแทนจากตราสารหนี้ได้ตอนนั้นนักลงทุนก็สามารถได้ประโยชน์จากผลตอบแทนจากตราสารหนี้ได้แล้วก็ได้ประโยชน์จากการที่เขาลดสัดส่วนในหุ้นลงนะคะจาก 45 เป็น 30% ทีนี้กรอบขวานะคะทุกท่านลองดูที่กรอบขวานี่คือปีแบบ recent ล่าสุดเข้ามานะคะก็คือช่วงของปี 2018 2019 ปี 2020 นะคะอันเนี้ยเราเห็นเลยว่าเขาลดสัดส่วนในหุ้นลงจาก 40% เป็น 25% สอดคล้องกับที่เมื่อกี้คุณเกียรติศักดิ์ย้ำนะคะบอกว่าถึงเขาจะบอกว่าเขามีในพอร์ต 30-35% ก็จริงแต่มันไม่ได้หมายความว่าตายตัวที่ 35% จริงไหมคะถ้าเขาเห็นว่าตลาดช่วงไหนแบบเจ๋งสุดๆเนี่ยไปถึง 40% ได้ครับจริงๆแล้วกรอบนะฮะจริงๆแล้วกรอบที่เป็นกรอบโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะลงทุนอยู่ในหุ้นเนี่ยมันก็จะอยู่ในประมาณ 20-50% นะครับแล้วก็จะเป็นตราสารหนี้เนี่ย 50-80% ด้วยกันก็เป็นกรอบโดยปกติซึ่งก็บอกว่าน่าจะหลักๆเนี่ยน่าจะอยู่ในกรอบนี้ไม่น่าจะหนีไปไหนนะครับแล้วก็จะมีการปรับพอร์ตที่สูงต่ำไปนะครับตามแต่ละสภาวะการลงทุนแต่ว่ากรอบที่ผมเรียนเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้คอมมิตนะคือไม่ได้บอกว่าเราจะทะลุจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับแต่ว่าโดยปกติก็ถ้าเป็นหุ้นก็ 20-50% นั่นเองครับผม
โอเคอันนี้ก็เป็นที่มาเนาะที่เราเห็นในเรื่องของการสับเปลี่ยนกองทุนในตามภาวะตลาดทีนี้กรอบทางขวาเนี่ยค่ะคุณเกียรติศักดิ์เราจะเห็นว่าจาก 40% เป็น 25% ตอนนั้นเราพูดได้เนาะเพราะว่าปี 2019 เนี่ยจำได้ตลาดดีมากอันนี้คือก่อนโควิดนะคะคุณผู้ชมจะจำได้แบบตลาดดีสุดๆนะคะก็เรียกว่าก็มีการลดน้ำหนักการลงทุนในหุ้นลงไปจาก 40% เป็น 25% เพราะว่าก็เรียกง่ายๆว่ามีการทำกำไรไปก่อนให้กับนักลงทุนครับเพราะว่าเรื่องนี้เคยคุยกับเขานะครับเขาก็บอกว่าเขาเห็นสัญญาณนะว่าด้วย valuation อะไรต่างๆมันเริ่ม stretch มันเริ่มตึงตัวนะครับก็เลยมีการปรับลดลงมาก่อนที่จะเกิดโควิดด้วยซ้ำโอ้ถ้างั้นก็เรียกว่าจังหวะดีมากๆจังหวะดีมากๆเพราะว่าตอนโควิดนี้แบบ market sell off คือหุ้นแบบไปเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าพอร์ตของเขาเนี่ยเขาลดสัดส่วนในหุ้นลงไปแล้วทีนี้ impact ของเขาบอกว่าการเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพสูงอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเข้ามาช่วยหนุนมาช่วยสร้างผลตอบแทนได้ในแม้ว่าตลาดตอนนั้นจะลงแรงมากๆแต่เราก็สามารถได้yield ได้ generate ผลตอบแทนจากการลงทุนในตราสารหนี้ด้วยในช่วงของต้นปี 2020 ช่วงนั้นด้วยก็ยิ่งเป็นแบบเป็น impact ในด้านดีใช่ครับเพราะว่าอย่างตราสารหนี้นะฮะตราสารหนี้เนี่ยตัวที่เขาลงนะครับคือจริงๆเขาลงได้หมดเลยเพราะว่ากองเนี่ยจริงๆยืดหยุ่นสูงมากนะครับแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยเขาก็ลงในส่วนที่เป็นตัวพันธบัตรนะครับตัวพวกเครดิตที่เราเรียกว่าเป็นพวกหุ้นกู้เอกชนก็มีลงบ้างนะครับแต่ว่าจะเน้นอยู่ในตัวที่เป็นพวกพันธบัตรมากกว่าซึ่งพันธบัตรที่ลงเนี่ยบางช่วงอายุก็ลงตัวค่อนข้างยาวแล้วก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นเองเนี่ยพอเวลาถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีตลาดหุ้นไม่ดีนะครับไอตัวพวกพันธบัตรพวกนี้แหละแล้วยิ่งพออายุยาวๆเนี่ยกำไรนี่จริงๆเยอะมากนะเยอะมากนะครับก็จะช่วยค้ำพอร์ตเอาไว้นั่นเองอันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวอย่างในเรื่องของการจัดพอร์ตการลงทุนของเขาค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะขอกลับมาที่บลจ.กรุงศรีนะคะให้ช่วยสรุปนะคะทุกอย่างที่เราคุยกันในวันนี้นะคะรวมไปถึงที่มาที่ไปโอกาสของนักลงทุนโอกาสของท่านลูกค้าผู้ทรงเกียรตินะคะสุดพิเศษของบลจ.กรุงศรีเองนะคะที่วันนี้จะได้รับนะคะคุณค่าของการลงทุนในวันนี้ดีกว่าเรามาคุยกันถึงเรื่องนี้เพราะว่าเราเฟ้นเน้นมาให้กับท่านนักลงทุนเลยนะคะเป็นยังไงบ้างครับก็ในส่วนของ Key Takeaway นะครับสรุปในภาพวันนี้เนี่ยผมจะสรุปอยู่ที่3ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกก็คือว่ากองทุนนี้เนี่ยเป็นกองทุนอะไรนะครับกองทุนนี้ก็คือเป็นกอง global multi asset นะครับลงทุนกระจายในหลากหลายประเภทของทรัพย์สินนะครับแต่ว่าก็จะเน้นหุ้นและตราสารหนี้เป็นหลักแล้วก็กระจายการลงทุนไปอย่างทั่วโลกนะครับจุดKey Takeaway ที่2นะครับถามว่าจุดเด่นของกองเนี่ยคืออะไรที่มันแตกต่างจากกองอื่นนะครับกองทุนนี้เราจะใช้เทคนิคที่เราเรียกว่า Tactical Asset Allocation นะครับเราจะเน้นมากๆเลยเราให้ความสำคัญกับเขาสูงมากมันก็จะนำมาสู่การปรับพอร์ตการลงทุนที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าเหมาะกับทุกสภาวะตลาดนะครับจุดเด่นจุดที่2เลยเนี่ยก็คือความเป็น Backlogนะครับด้วยความ Exclusive ด้วยนะครับที่ Backlog นะครับบริษัทจัดการกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยมาบริหารกอง KF Core ให้โดยเฉพาะนะครับถามว่าจุดเด่นมีอะไรเนี่ยก็ตามที่เราได้คุยกันไปวันนี้เกือบถึงชั่วโมงแล้วนะครับแต่ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นนะครับถึงวิธีการในการลงทุนของเขานะครับคือเราพูดว่า Tactical Asset Allocation เราบอกว่าใครๆก็ทำได้นะครับแต่จะทำให้ดีและทำให้ละเอียดหรือว่ามีประสิทธิภาพเนี่ยผมเชื่อว่าแตกต่างกันผมยกตัวอย่างนะตัวอย่างที่เขาทำจริงๆเนี่ยที่ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับอย่างในส่วนของประเทศจีนเองนะฮะกว่าที่เขาจะวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเป็นสัญญาณว่าประเทศจีนณปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีเนี่ยปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาใช้ข้อมูลในการรันข้อมูลเนี่ย60,000 โมเดลข้อมูล 60,000 ชุดเนี่ยเพื่อมารันหาพื้นฐานหรือว่าสัญญาณเศรษฐกิจของประเทศจีนแค่ประเทศเดียวนะครับหรืออีกยกตัวอย่างหนึ่งในเรื่องของการใช้ระบบเทคโนโลยีนะครับมาใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์นะครับเวลาเราอ่าน Fed Statement นะครับเวลาที่เฟดเขาแถลงข่าวออกมานะออกนโยบายจะลดดอกเบี้ยนะจะเพิ่มดอกเบี้ยอะไรก็ตามนะครับผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่โดยทั่วไปก็คือเอาสเตทเมนต์เนี่ยมาอ่านนะแล้วก็โอเคเฟดคิดยังไงสรุปขึ้นดอกเบี้ยลงดอกเบี้ยโอเคแค่นั้นจบนะครับแต่ว่าสิ่งที่แบ็กหลอกทำก็คือเขาเอาไอ้คำพูดทุกคำในสเตทเมนต์เหล่านั้นเนี่ยไปให้ระบบคอมพิวเตอร์วิเคราะห์นะทุกคำพูดเลยว่าสิ่งที่เฟดพูดออกมาในสเตทเมนต์เนี่ยคือทุกคนรู้แหละขึ้นดอกเบี้ยหรือลงดอกเบี้ยแต่ว่า
ไอ้ดีกรีหรือว่าความแรงเนี่ยนะฮะความระดับความเชื่อมั่นเนี่ยในสเตทเมนต์เนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนเพื่อที่จะพิจิตรไปถึงในอนาคตนะว่าสัญญาณที่เขาส่งเนี่ยมันชัดเจนมากน้อยขนาดไหนเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างความพิเศษที่มีแบ็กหลอกผู้จัดการกองทุนระดับโลกเนี่ยมาบริหารให้นะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับถามว่ากองทุนนี้เนี่ยนักลงทุนคาดหวังอะไรนะครับกองทุนเนี้ยนักลงทุนคาดหวังอะไรจากกองนี้เหมือนกับชื่อกองเลยนะฮะเราตั้งชื่อเอาไว้ว่าคือ KF Core นะฮะหมายความว่าเราคาดหวังว่านักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะเอากองทุนเนี้ยไปเป็นคอพอร์ตในการลงทุนได้นะครับคอพอร์ตก็คือถือเยอะถือยาวในพอร์ตได้เนื่องจากว่ากระจายได้ดีแล้วก็ปรับตัวในทุกสถานการณ์นะครับสิ่งที่นักลงทุนคาดหวังก็คือผลตอบแทนที่ดีในทุกสภาวะตลาดแล้วเราก็จะพยายามนะฮะลดความเสี่ยงหรือความผันผวนนะครับในพอร์ตการลงทุนเนี่ยให้น้อยกว่าสภาวะตลาดโดยทั่วไปนั่นเองนะครับก็สำหรับในเรื่องของดีเทลนะครับในรายละเอียดอื่นๆนะครับผมคงพูดเป็นบางข้อมูลนะครับความเสี่ยงกองทุนนี้อยู่ที่ระดับ5นะครับในส่วนของค่าเงินนะครับมาสเตอร์ฟันเป็น US ดอลลาร์ระหว่างไทยบาทกับ US ดอลลาร์เนี่ยเราจะป้องกันความเสี่ยงไม่ต่ำกว่า 80% ด้วยกันนะครับโดยที่กองทุนนี้เนี่ยในการซื้อขายครั้งแรกนะครับอยู่ที่ 50,000 นะครับแต่หลังจากนั้นอยู่ที่ 2,000 นะครับแล้วก็ในเรื่องของค่าธรรมเนียมที่สำคัญนะครับก็จะมีฟอนต์เอนอยู่ที่ 1.5% เก็บครั้งเดียวแล้วก็ management fee รายปีเนี่ยรวมทั้งทางบลจ.กรุงศรีแล้วก็ทางแบ็กหลอกแล้วเนี่ยนะครับรวมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.3% ต่อปีด้วยกันเราประมาณนะครับแล้วก็เฉพาะช่วงIPO เท่านั้นนะครับก็คือตั้งแต่วันนี้นะครับก็คือวันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 27 ตุลาคมนี้นะครับเฉพาะช่วง IPO เท่านั้นทุก 100,000 บาทที่ลงทุนเนี่ยเราจะมอบ KF Core เพิ่มขึ้นให้อีก100 บาทนั่นเองนะครับนั่นก็เป็นโปรโมชั่นด้วยในช่วงของ IPO นะคะวันที่ 15 ก็คือตั้งแต่เมื่อวานนะคะไปจนถึงวันที่ 27 ตุลาคมนะคะขั้นต่ำ 50,000 บาทครั้งต่อไป 2,000 ครับสำหรับกองนี้เนี่ยนะครับเป็นความร่วมมือระหว่างกรุงศรีแล้วก็แบ็กหลอกมอบเป็นเอกสิทธิ์สำหรับลูกค้าธนาคารกรุงศรีเท่านั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของช่องทางการจำหน่ายนะครับเราก็จะจำหน่ายที่เฉพาะธนาคารกรุงศรีแล้วก็บลจ.กรุงศรีเท่านั้นนะครับก็คือไม่ได้มีในแง่แบบ selling agent ตัวแทนขายอื่นก็คือเป็นเอกสิทธิ์สำหรับลูกค้าของบลจ.กรุงศรีเท่านั้นเลยนะคะเอาละค่ะทุกท่านเชื่อเหลือเกินนะคะว่าตอนนี้จะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะในเรื่องของการลงทุนไม่มากก็น้อยแล้วนะคะวันนี้เรามาฟังมุมมองกันอีกหน่อยถ้าท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมนะคะสามารถพิมพ์คำถามกันเข้ามาได้นะคะเข้าไปที่ช่อง Live Q&A นะคะกดถามแล้วก็กด submit ส่งคำถามมาได้เลยนะคะแน่นอนคำถามส่งมาออนไลน์อย่างเราแน่นอนนะคะมีคำถามนะคะถึงคุณ Eric ด้วย Eric are you back with us now Yes can you hear me Right okay we open the floor for Q&A and there's a few questions for you the first one does the fund mainly invest only in equity and fixed income can the fund invest in other assets like gold REITs or oil we can access other asset classes like the ones mentioned. Typically, the majority of the exposure is stocks and bonds, investing primarily through ETFs and funds, like we said. But if we have views on commodities, for example, or other asset classes, we do, of course, abide by any regulatory constraints. But it is part of our investment universe. Yes. ค่ะคำตอบก็คือลงได้ไม่ได้มีแค่หุ้นกับตราสารหนี้เท่านั้นนะคะแน่นอนเขาลงผ่าน ETF อะไรอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปแต่ว่าถ้าเขาเห็นโอกาสเห็น yield ที่ดีเห็นโอกาสที่น่าสนใจนะคะในสินทรัพย์ประเภทอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทองไม่ว่าจะเป็น REIT นะคะ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์สิทธิการเช่าต่างๆนะคะหรือว่าในน้ำมันเนี่ยเขาก็แน่นอนไม่ปิดโอกาสนี้ก็คือสามารถลงทุนได้คำตอบก็คือ yes นะคะไม่ได้มีแค่หุ้นกับตราสารหนี้เท่านั้นนะคะมีสินทรัพย์ประเภทอื่นๆด้วยก็ต้องเรียนก่อนว่านโยบายกองทุนเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงมากๆนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงแรกหรือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็มองว่าเป็นในส่วนของตัวหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้เป็นหลักมากกว่าครับค่ะ Okay and next question is how often you change your allocation is it daily weekly or monthly It varies. We change it fairly frequently. I'd say it's not daily, but typically we're making investment decisions on a weekly to monthly basis.
So you would expect to see changes in the portfolio on more of a weeks and months time frame, not necessarily daily, but certainly more frequent than once a quarter or once a year, typically weeks and months. โอเคคืออันนี้ถามว่าเขาปรับพอร์ตบ่อยแค่ไหนนะคะรายวันรายสัปดาห์หรือว่ารายเดือนนะคะเขาบอกว่าจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆแต่ไม่ใช่รายวันแน่นอนนะคะเขาจะมานั่งดูกันในบนเบสของสัปดาห์กับเดือนเลยก็คือมีความเป็นไปได้ที่จะปรับพอร์ตแบบ weekly ก็ได้หรือว่าเป็นรายเดือนก็ได้เป็นรายสัปดาห์ก็ได้เป็นรายเดือนก็ได้แต่ว่าไม่ใช่รายวันแน่นอนนะคะเอาละค่ะมีอีกนิดหน่อยนะคะมาถามคุณเอริกokay and what's your views in China does the fund have any exposure in China market Yeah, we do invest in China primarily through kind of broader emerging markets exposure. We take direct exposure through specific China equity ETFs, for example. We believe certainly that the growth trajectory in China is higher, as many of us know, than most parts of the world. We see it as an attractive diversifier from other exposures that we're taking in the portfolio. I'd say it's typically not a very large exposure for us, China that is, but it is certainly a market that we will trade in and out of depending on our views of China versus other parts of the world. โอเคก็อันนี้ถามว่าเขามองจีนยังไงนะคะเขาลงทุนในจีนบ้างหรือเปล่าเขาบอกว่าจริงๆเขาก็ลงด้วยก็คืออย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าเขาชอบ region ไหนบ้างมันมี emerging market มันมีเอเชียใช่ไหมคะนั่นก็คือหมายถึงรวมจีนเข้าไปด้วยอยู่แล้วนั่นแหละนะคะผ่านอย่างยกตัวอย่างเช่น China Equity ETF ก็คือกองทุน ETF ในนั้นมันมีลงในสินทรัพย์ในจีนอยู่แล้วด้วยนะคะสิ่งที่เขาเห็นศักยภาพของจีนเนี่ยเขามองยังไงก็คือเขาบอกว่ามีศักยภาพในการเติบโตเขาเห็นการเติบโตในจีนสูงมากนะคะแต่ก็ยังมีอาจจะมีความเสี่ยงบางประการอยู่เพราะฉะนั้น exposure ที่ไปลงในจีนอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ก็ค่อนข้างเป็นมุมมองเชิงบวกกับจีนครับผมเสริมนิดนึงละกันนะครับเราอาจจะบอกว่าเราลง ETF จีนลง ETF ประเทศนู้นประเทศนี้ฟังดูทำไมเหมือนกับเป็นสินทรัพย์ดูก็ธรรมดาเราก็ลงได้นะครับแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว value added ของกองเนี่ยมันอยู่ที่การปรับเพิ่มน้ำหนักขึ้นลงในแต่ละ region มากกว่าคือไม่ใช่ว่าเขาไปลงอะไรนะครับETF มันธรรมดานะครับเพียงแต่ว่าไอการปรับเพิ่มเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มลงน้ำหนักเนี่ยอันนี้คือ value added ของกองทุนนี้นั่นเองนะครับค่ะเอาละค่ะขอเรียนถามนะคะทางด้านของคุณเกียรติศักดิ์ด้วยนะคะว่ากองทุนป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนอย่างไรนะคะสกุลเงินกองทุนหลักคืออะไรเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วว่ามีการป้องกันความเสี่ยงนะคะขยายความตรงนี้อีกนิดนึงในส่วนของตัว backlog เองเนี่ยทรัพย์สินที่เขาลงเนี่ยเกือบทั้งหมดจะเป็น US ดอลลาร์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ US ดอลลาร์เนี่ยเขาก็จะfully hedge ของเขาเหมือนกันแปลงเป็น US ดอลลาร์เพราะฉะนั้นกองเนี่ยมันคือเบสคือ US ดอลลาร์หมดเลยนะครับระหว่างไทยบาทกับ US ดอลลาร์เองเนี่ยเราก็จะป้องกันความเสี่ยงค่าเงินเช่นเดียวกันนะครับโดยที่ระบุเอาไว้เนี่ยก็คือไม่ต่ำกว่า 80% นะครับแต่ว่าก็จะทำให้ได้มากที่สุดคือถ้าสามารถได้มากกว่า 90 ก็ทำนะครับแต่ว่ากำหนดเอาไว้ขั้นต่ำอยู่ที่ 80 ครับผมค่ะอันนี้ก็ชัดเจนนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะมาดูอีกหนึ่งคำถามถึงเอริกนะคะเอริกyour question in extremely bull market what will be the maximum exposure in equities Yeah, so typically we would see equities somewhere between 20 and 50% of this strategy. So even if we have a very extreme positive view on equity markets, we will again want to stay true to our investment objective. So in those states of the world, you'd probably see about 50% of the portfolio in stocks and perhaps a riskier position in fixed income as well. So 50%? 50, yes. 50 in such bull market ก็คือถามเขาว่าเวลาที่ตลาดมันแบบว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นมากๆนะคะเขาจะมีการปรับสัดส่วนยังไงคือเขา stretch ยืดการลงทุนในหุ้นไปได้ในสัดส่วนขนาดไหนเขาบอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะลงอยู่ประมาณ 20-50% เนี่ยเคยลงในหุ้นแต่ว่าถ้าตลาดมันแบบเป็น bull market ตลาดกระทิงเลยก็ยืดไปถึง50แบนบนคือต้องเรียนก่อนนะฮะว่าจริงๆเราไม่ได้กำหนดกรอบอะไรนะครับแต่ว่าในกรอบที่เขากำหนดเอาไว้เบื้องต้นคร่าวๆเนี่ยก็คือหุ้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20-50% นะครับซึ่งก็มองว่าไม่โดยสถานการณ์โดยปกติถ้าเป็นส่วนใหญ่มันจะไม่เกินกรอบนี้จะไม่เกินนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นรายการว่าก็ไม่ใช่ hard limitนะครับก็ถ้าในช่วงที่มุมมองมันมีความเอ็กซ์ตรีมมากๆทั้งในช่วงตลาดกระทิงหรือตลาดหมีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะเพิ่มทะลุหรือว่าลงมาข้างล่างก็ได้นะครับแต่ว่าโดยปกติ normally เหตุการณ์โดยปกติ 20-50 ครับ
Okay, thank you very much, Eric. And also the question about U.S. election. What's your view on the U.S. election? Best scenario, worst scenario, and the impact? Yeah, it's close. It's difficult to predict. I would say there's a debate going on across BlackRock right now as to what the implications of different outcomes might be. Historically, we see markets remain quite resilient over the course of an election cycle, but this year could very well be different. There's a lot of potential, I would say, for market volatility, especially if we see a contested election, which is not something that we've seen before. But I think from our point of view, the impact on markets and the impact on portfolios is probably more within different asset classes. So, for example, depending on who wins the U.S. election, it could mean a very different trajectory for certain equity sectors, technology, energy, for example, and healthcare. You can imagine an administration under Vice President Biden is going to invest more money and resources into clean energy as opposed to an administration under President Trump. So there's implications within the asset classes. I think at a broad market level, we are reasonably constructive that markets should continue to move higher because at the same time, you still have a very accommodative stance from the Fed and from other central banks around the world. Okay. ก็ถามว่ามุมมองในเรื่องของการเลือกตั้ง US เป็นยังไงนะคะเขาบอกโหอันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาคุยกันอย่างเข้มข้นในทีมบริหารของเขาเลยนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาตลาดก็ค่อนข้างจริงๆปรับตัวได้เนอะเมื่อไหร่ที่มีเหตุผลหรือว่ามีปัจจัยที่แบบเยอะๆขนาดนี้นะคะตลาดก็จะปรับตัวได้แล้วก็แต่ก็โอเคมันก็มีโอกาสที่ตลาดจะผันผวนได้นะคะแต่สุดท้ายวิธีคิดที่เมื่อกี้เขาสะท้อนออกมานะคะเขาบอกว่ากลยุทธ์ของเขาน่าจะมีการปรับพอร์ตหรือว่าส่งผลภายใน asset class มากกว่าก็คือพูดง่ายๆเหมือนกับว่าไม่ว่าหุ้นจะเป็นยังไงเขาก็คงเหมือนกับว่าปรับอยู่ในหุ้นแต่ว่าจะอยู่ในเซกเตอร์ไหนนั่นเองตามแต่นโยบายอย่างยกตัวอย่างไบเดนเนี่ยเขาอาจจะเน้นหนักในเรื่องของพลังงานสะอาดอย่างนี้นะคะก็อาจจะยิ่งมีผลเชิงบวกใช่ไหมคะต่อหุ้นในกลุ่มพลังงานอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเหมือนมีการปรับชิฟหรือว่าปรับพอร์ตภายใน asset class นั้นๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ tech กลุ่มของ healthcare กลุ่มของอะไรก็เหมือนกับว่า rotate อยู่ในเซกเตอร์นั้นๆตามแต่ข่าวที่มันออกมาจะเป็น scenario ยังไงแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเขามองว่าน่าจะปรับขึ้นนะคะปัจจัยในเรื่องของ US election น่าจะเป็นผลบวกต่อตลาดหุ้นแล้วก็ในเรื่องของภาพรวมของการลงทุนนะคะเอาละค่ะคำถามก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะคุณเกียรติศักดิ์มีอะไรจะเสริมในเรื่องของ US ไหมคะทางเรามีมุมอะไรที่แบบมองในเรื่องของ US election กับผลต่อตลาดไหมคะเราก็เชื่อว่ามันก็ positive กับตลาดหุ้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เลือกตั้งเสร็จก็มี policy อะไรใหม่ๆออกมาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าใครจะมาแล้วมาแบบว่าสวีปไหมตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีซีนาริโอต่างๆนะครับคือสุดท้ายเนี่ยอย่างที่เขาบอกก็คือหุ้นน่ะยังไงก็คงเป็นโพซิทีฟแหละนะครับเพียงแต่ว่าจะเซกเตอร์ไหนจะโรเทตยังไงแค่นั้นเองนะครับค่ะEric any comments for Thai market right now Yeah, I would say I leave that certainly for the experts at Krungsri, but I'd say when we look at Thailand, it is a market that is certainly a part of our investment universe. We will trade in and out of Thailand relative to other countries across the region. Today, we don't have any exposure in the portfolio, but there have been instances over the last few years when it has come in. โอเคก็เขาก็ไม่ชอบประเทศเราเนาะจริงไหม เขาก็บอกโอเคก็เห็นถึงการเติบโตนะคะถึงแม้ว่าวันนี้นะคะยังไม่ได้มีสัดส่วนในการลงทุนในไทยนะคะแต่อนาคตก็เห็นศักยภาพในการเติบโตของไทยครับพูดได้ดี ตอบสวยนะคะ Thank you very much for your very very insightful presentation Thank you very much and it's been very very useful to all the investors in Thailand Thank you เอาละค่ะก็เชื่อได้ว่าวันนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะคะที่เรามาบอกเล่าเรื่องราวนะคะกลยุทธ์ในการลงทุนนะคะแล้วก็เป็นโอกาสในการเขาเรียกว่าในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความท้าทายการลงทุนมีความผันผวนก็จริงแต่ว่าแนวทางในการเลือกลงทุนนะคะที่สามารถตอบโจทย์แล้วก็ให้เป็นสินทรัพย์ให้เป็นพอร์ตเขาเรียกว่าคอพอร์ตใช่ไหมคุณเกียรติศักดิ์ใช้อย่างนั้นบอกว่าเป็นมีสัดส่วนหลักในพอร์ตการลงทุนได้เลยใช่ครับเป็นสัดส่วนสามารถลงในน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ถือได้แบบยาวๆไปเลย
ค่ะนั่นแหละค่ะก็คือ KF Core นะคะของกรุงศรีนะคะวันนี้ IPO 15-27 ตุลาคมคุณเกียรติศักดิ์บอกว่าพิเศษสุดๆเฉพาะกรุงศรีเท่านั้นก็คือต้องซื้อขายที่ต้องมาซื้อที่กรุงศรีเท่านั้นนะคะเป็นเอกสิทธิ์สำหรับลูกค้าของบลจ.กรุงศรีเท่านั้นนะคะวันนี้หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านนักลงทุนและลูกค้าผู้ทรงเกียรติของบลจ.กรุงศรีเป็นอย่างสูงนะคะวันนี้คุณเกียรติศักดิ์ปรีชานุสรณ์นะคะคุณเอริกโมเลอร์จาก BlackRock Asset Management นะคะดิฉันปามี่ศินิดาเพชรเวรกุลลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะจนกว่าเราจะพบกันใหม่ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ